Ayy, Macarena. Bitches on my stick, but my name ain't Harry Potter. Nope. She lick it up, make it disappear like Tata. Wow. She asked for some dollars, not a bitch getting nada. Yeah. And I'm in this bitch for my click. Why? I'ma throw 20 racks on the bitch. Why? 3 phones on my lap, world on my back. She gon' be tapped in if a nigga tap it. You look like someone that I used to know. Undefeated with the bitches, I'm invincible.ถูกต้องครับไปครับเข้าอีกเล็กสุดถือว่าเป็นไฮไลท์ของงาน Bangkok Auto Salon ของเราครับจัดติดต่อกันมาเป็นปีที่11แล้วปีนี้เราก็จัดเต็มนะคะความใหม่แล้วก็ความสนุกค่ะและด้านบนเวทีตอนนี้ของเราจะเป็นความเซ็กซี่เลยค่ะให้กับทุกท่านนะคะได้มารับชมกันด้วยใช่แล้วครับผมต้องบอกเลยว่าสีสาวของเรานี่แค่พวกเธอยักคิ้วต้นนิ้วก็แค่ผมก็โอ้โหนะคะแต่ละสาวนะคะสีสาวของเราที่ไม่ธรรมดาเลยค่ะดูจากการเต้นต้องบอกเลยว่ารถในงานที่ว่าเร็วไม่เท่าเอวของพวกน้องๆเขาครับสุดยอดแดดที่ว่าแรงนะคะตอนนี้บนเวทีร้อนแรงกว่าค่ะใช่แล้วโอ้โหนี่ฮะความร้อนแรงในแบบฉบับเซ็กซี่คาร์บอนครับเริ่มต้นขึ้นแล้วครับรอบแรกของเราวันนี้โอ้โหลีลาการเต้นเนี่ยค่ะต้องบอกว่าไม่มีใครยอมใครกันเลยค่ะ
ซี่นะคะ โปรแกรมเงินครับไม่ต่อครับเหมือนส้มตำโดนลิ้นแต่ละคำสั้นจะบอกใคร สุดยอด Selector ใช่แล้วครับหลังจากเจอกับโชว์เซ็กซี่ก็ได้เดี๋ยวสาวๆอยู่กับเราก่อนนะครับผมเดี๋ยวสามารถคุยกันสักนิดโอ้โหนี่ฮะป่าที่เห็นโยกย้ายอยู่หน้ารถนี่น้องโบนัสครับโปรแกรมผิวมากๆในตาจริงๆอ่ะแม่ผมมาเสียก็